สวัสดีครับ UCX ครับมาถึงขั้นตอนการลงสีผมกันแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับและก็อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณบทความดีๆจากท่านอาจารย์ N Molecula ด้วยนะครับ แน่นอนครับเหมือนเดิมก็คือการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนแล้วก็ย้ายมันเข้าไปเปลี่ยนชื่อซะหน่อยในส่วนของผมตัวละครเนี่ยผมได้แบ่งออกมาเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนผมด้านหน้ากับส่วนของหางนะครับอันดับแรกเลยก็คือการสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่แล้วก็คลิปมันเหมือนเดิมหลังจากนั้นเราจะใช้สีที่เป็นสีเงาของผมนะครับนั่นคือส่วนที่มีการสะท้อนกับวัตถุนั่นเองแต่ละที่นี้มันไม่มีวัตถุอะไรมาสะท้อนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะลงเป็นสีของแสงแดดนะครับเราก็จะใช้ตัว brush ที่เป็น dense watercolor นะครับแล้วก็เลือกสีที่อ่อนลงมาหน่อยออกไปทางส้มๆหน่อย บางครั้งเราก็จะใช้ transparent watercolor นะครับเอาล่ะหลังจากนั้นเราก็จะสร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิปมันเหมือนเดิมหลังจากนั้นเปลี่ยน bedding mode ให้เป็น multiply นะครับเพื่อลงส่วนของสีของเงา บางครั้งเราก็ใช้ transparent watercolor ในการเกลี่ยสีซะหน่อยนะครับจะได้ดูนุ่มนวลขึ้น จากนั้นเราจะทำการสร้างเลเยอร์ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็คลิปมันเหมือนเดิมในส่วนนี้เราจะใช้สำหรับการลงสีที่เป็นแสงสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์ของเรานะครับโดยการเลือกสีที่อ่อนกว่าสีพื้นฐานของเราจากนั้นเราก็ใช้ dense watercolor นะครับในการลงสี
บางครั้งเราก็ใช้ transparent watercolor นะครับในการเกลี่ยสีเหมือนเดิมเพื่อให้ดูนุ่มนวลขึ้นเสร็จแล้วก็สร้างเลเยอร์ขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็คลิปมันไปเลยเหมือนเดิมหลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นโอเวอร์เลย์แล้วก็เลือกสีที่สว่างขึ้นมาใช้ Airbrush เป็นแบบซอฟต์นะครับในส่วนของปลายผมจากนั้นสร้างเลเยอร์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คลิปมาเหมือนเดิมหลังจากนั้นเราก็เลือกสีจากสีผิวของเรานะครับโดยการกด Alternate ค้างไว้จะเป็นการใช้เครื่องมือ Eyedropper นะครับก็ดูดสีมันขึ้นมาแล้วก็ใช้ Airbrush แบบซอฟต์เหมือนเดิมนะครับเติมสีในส่วนของเส้นผมที่อยู่บริเวณใบหน้านะครับสีของเงาทึบอาจจะดูสว่างไปหน่อยแล้วก็ปรับมันโดยการใช้เครื่องมือปรับแสงนะครับโดยการกด Ctrl U แล้วก็ปรับมันเอาละครับในส่วนของ Twintail เองก็ทำแบบเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ
ร็จแล้วสำหรับการลงสีก็จบเพียงเท่านี้ครับคิดเห็นกันยังไงบ้างเอ่ยอย่าลืมบอกผมบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับการลงสีพื้นหลังนะครับผมจะขอข้ามไปเนื่องจากผมยังไม่ค่อยมีความสามารถในการวาดฉากหลังสักเท่าไหร่เอาไว้เจอกันใหม่ครับช่วงโฆษณานะครับคุณชอบกินของหวานกันหรือเปล่าเอ่ยน้องน้ำตาลเวอร์ชัน2เปิดให้ดาวน์โหลดแล้ววันนี้ที่ LINE Store นะครับ